สวัสดีค่ะดีไซน์บายวันในคลิปนี้เราจะมาตัดเย็บเสื้อคอตั้งเข้ารูปมีกระเป๋าสองข้างด้านหน้าผ้าที่ใช้ตัดเย็บจะเป็นผ้าคอตตอนพิมพ์ลายนะคะหน้ากว้าง58นิ้วยาว1 เมตร 25 เซนเรามาเริ่มพร้อมกันเลยค่ะปูผ้าทบกันก่อนนะคะผ้าด้านในแล้วก็สันทบแพทเทิร์นชิ้นหน้าเราจะตัดแยกออกเป็น2ชิ้นนะคะกลัดเข็มหมุดไว้ชิ้นหลังวางให้ห่างจากสันทบ 1.5 เซนวางแพทเทิร์นสาบด้านหน้ากลัดเข็มหมุดแล้วตัดชิ้นหลังออกมาค่ะตัดสาบส่วนนี้ไม่ต้องเผื่อผ้านะคะชิ้นหน้าตัดแบ่งออกเป็น2ชิ้นวางแพทเทิร์นแขนให้เส้นกลางแขนขนานกับเกณฑ์ผ้ากลัดเข็มหมุดตัดตามแพทเทิร์นออกมาส่วนขอบแขนเราจะวางผ้าเฉลียงขีดเส้นตามผ้าเฉลียงไว้ก่อนวางแพทเทิร์นแขนส่วนต่อและเผื่อผ้าออกไปเท่ากับแพทเทิร์นเผื่อเย็บด้วยนะคะแล้วตัดแยกออกมาค่ะปกตัดผ้า2ชิ้นอีกชิ้นหนึ่งอัดผ้ากาวกริ้งตามแบบกระเป๋ากริ้งตามแบบเลยนะคะเราจะกริ้งส่วนแขนก่อนมาร์กด้านหน้ามาร์กหัวแขนมาร์กเส้นกลางแขนด้วยนะคะชิ้นต่อกริ้งให้รอบมาร์กที่เส้นกลางไว้สาบอัดผ้ากาวให้เรียบร้อยกริ้งตามแบบแพทเทิร์นเลยค่ะมาร์กตรงเส้นกลางหน้าไว้ด้วยนะคะชิ้นหลังกริ้งให้รอบมาร์กที่เส้นเอวกริ้งเกรดชิ้นหน้ากริ้งให้รอบมาร์กที่เส้นเอวเช่นกันเส้นอกก็มาร์กไว้นะคะรังกระดุมเราจะกลิ้งเฉพาะชิ้นบนไว้นะคะมาดูวิธีเย็บเข้าตัวเสื้อนะคะกลัดเข็มหมุดที่กลางหลังก่อนกลัดทุกจุดให้ตรงกันกลัดเข็มหมุดที่เกล็ดไว้ด้วยเสร็จแล้วเราจะเย็บตามรอยกลัดเข็มหมุดไว้นะคะ
เย็บเสร็จแล้วโพ้งริมผ้ากลางหลังรีดแบตะเข็บและรีดพับชายไว้เดินได้เนาที่เส้นคอมาดูชิ้นหน้ากันต่อเลยนะคะชิ้นหน้าเราจะติดกระเป๋าล้วงแบบนี้นะคะเราจะสอดกระเป๋าเข้าไปที่เกล็ดกลางหน้าด้านในก็จะเป็นแบบนี้ไปดูวิธีวางกระเป๋ากันเลยค่ะกลัดเข็มหมุดที่เส้นมาร์กเอาไว้ก่อนเป็นตำแหน่งปากกระเป๋ากระเป๋าที่เย็บเตรียมไว้แล้ววางให้ตรงเส้นตามรอยกลิ้งเดินได้แนวไว้ทั้งสองข้างเสร็จแล้วกลัดเข็มหมุดตามรอยกลิ้งเกรดนำไปเย็บนะคะเมื่อเย็บเสร็จแล้วโพ้งริมผ้ารีดแบตะเข็บให้เรียบร้อยเจาะรังกระดุมด้วยนะคะจากนั้นเราจะนำสาบมาประกบทั้งสองชิ้นนะคะเย็บกลับสาบออกมาเว้นตรงช่วงคอไว้ชายเย็บกลับสาบให้เรียบร้อยเช่นกันนำชิ้นหลังมาประกบกับชิ้นหน้ากลัดเข็มหมุดด้านข้างและก็ไหล่เย็บตามรอยกลัดเข็มหมุดนะคะเย็บเสร็จแล้วโพ้งริมผ้ารีดแบตะเข็บด้านข้างและไหล่ชายเสื้อรีดพับให้เรียบร้อยตรงส่วนคอเราจะเนาสาบติดกับตัวเสื้อสาบตรงส่วนไหล่รีดพับและสอยติดให้เรียบร้อยมาดูวิธีเย็บเข้าปกคอตั้งกันค่ะปกคอตั้งที่เย็บเตรียมไว้แล้วมาร์กเส้นกลางปกไว้จากนั้นกลัดเข็มหมุดให้ตรงคอกลางหลังแล้วกลัดเข็มหมุดให้รอบคอเสื้อกลัดเข็มหมุดเสร็จแล้วเย็บเข้าคอเสื้อเลยนะคะเล็มริมผ้าออกให้เหลือประมาณ1 เซนคลิปส่วนโค้งรอบคอแล้วพับปิดตะเข็บรอบคอเสื้อกลัดเข็มหมุดไว้นะคะแล้วเย็บกดริมปกเข้าคอเสื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะมาดูวิธีเย็บต่อขอบแขนนะคะเริ่มด้วยเย็บแขนก่อน
กลัดเข็มหมุดไว้ตรงรอยกลิ้งแล้วก็เย็บตามเลยค่ะเสร็จแล้วโพรงริมผ้ารีดแบบตะเข็บไว้นะคะปลายแขนขอบปลายแขนรีดพับทบกันเย็บปิดไว้ทั้งสองข้างเสร็จแล้วกลับด้านออกมารีดให้เรียบเดินได้แนวตามเส้นกลิ้งมาดูวิธีต่อขอบแขนกันนะคะกลับด้านแขนออกมาก่อนตรงจุดกึ่งกลางขอบแขนวางให้ตรงรอยต่อใต้ท้องแขนกลัดเข็มหมุดไว้ให้รอบกลับด้านในออกมาแล้วก็เย็บตามรอยกลัดเข็มหมุดเสร็จแล้วโพ้งริมผ้ารีดปัดตะเข็บขึ้นด้านบนเดินได้โชว์ตรงรอยต่อ1ตีนผีนะคะกลับด้านออกมาจะได้แขนเสื้อแบบนี้ค่ะเมื่อเราเย็บแขนเสร็จแล้วเข้าแขนกับตัวเสื้อเสร็จแล้วสอยชายเจาะรังกระดุมแล้วก็ติดกระดุมเสื้อให้เรียบร้อยนะคะเสร็จแล้วค่ะเสื้อคอตั้งเข้ารูปมีกระเป๋าด้านหน้าถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเราสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ